พี่ไม่แน่ใจว่ามาไหมเพราะว่ามาหยามาหรอมาดิครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา2คนนะครับมาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตมาอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้เราเที่ยวไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเราจะนั่งเรือคาตามารันจะไปเที่ยวตามเกาะต่างๆปาติครับและนี่โอมาทำอะไรก็ไม่รู้มีประโยชน์ครับหัวเหม่งนุกหัวเหม่งครับและนี่ครับเบลกิงจุจังเดี๋ยวเราจะไปเอารถเช่าก่อนเฮ้ยนี่คุณแต่งตัวนี่มิกแอนด์แมทหน้าจะใส่ไม่อีกและเดี๋ยวเรากำลังจะเช่ารถนะครับวันนี้รถที่เราใช้บริการนั่นคือไปโรงแรมอะไรครับรถจากบัดเจ็ตและนี่คือรถของเรานะครับจากบริษัทเช่ารถบัดเจ็ตและนี่คือพูดผีของเราแม่จ๋าพี่โอมและขวัญผู้หญิงปลอมทางหน้าเลยมีแป๊บนึงครับขอเก็บด้วยหนึ่งแล้วครับนี่ถ้าเทียบเรืออ่าวฉลองภูเก็ตอันนี้ไกด์เบนซ์ฮะเป็นไกด์ในวันนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าครับครับผมไปนี่ฮะเดี๋ยวเลยเราจะขึ้นไปนะครับเป็นคาตามารันเป็นเรือใบไม่จะพูดคนเดียวยุ่งมาแล้วนิดนึงนะมาฮะของเราลำนี้นะครับนี่คือเรือของเรานี่คือแมนาที2ทีครับใส่เสื้อชูชีพครับทุกคนนี่เป็นห้องโถงนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างอ๋อมีห้องนอนด้วยเธอจ้าง่วงก็หลับนะครับหลับในนี้ไปเลยอันนี้เป็นกอริลลาชีขอดูหน่อยและนี่ฮะห้อง2ชิวอ่ะถ้าใครมาครับเรือยอชต์แล้วก็เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็นอนแล้วก็เรียกได้ว่าหลับไปเลยเริ่มง่วงแล้วด้วยอันนี้ก็เป็น private นะครับมีห้องน้ำ2ห้องนี้ชิววันนี้จะไปเกาะเฮฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเกาะที่ดีใจไหนลองเกาะเฮสิครับผมนั่นคือเกาะเฮในทัวร์เนี่ยจะมีไม้ท่อนนะครับแต่ไม้ท่อนเราเพิ่งไปมาเราก็เลยไปเกาะเฮก็นั่งชิวๆครับอากาศร้อนอย่างเงี้ยต้องทะเลเขาแนะนำเลยบอกว่าถ้าเมาเรือให้ไปนั่งที่หัวเรือแล้วกางแขนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งโอบเอวอ๋อก็จะไม่เมาเรือแต่จะอ้วกไปออกเดินทางชีวิตดีๆที่เซตได้หมายเลข13อาทิดาโตสุพรรณพูดผีพูดพรายพูดได้พูดดีทนแดดทนสีนี่คือหน้าเรือนี่คือหน้าผีเราไม่เล่นด้วยนะเฮ้ยโด่งดังนะบทเนี้ยนี่ฮะอันนี้หน้าเลยเฮ้ยโอ้มานั่งกินตรงนี้ดีกว่าชิลกว่าทั้งเยอะดูดิโอ้โคตรดีอ่ะก่อนจะได้รูปดีลง IG นะครับพุ่มกับครับสั่งหน่อยครับหัวเราะค่ะหัวเราะให้กับน้ำทะเลตลกใหญ่กว่านี้ค่ะใหญ่กว่านี้ไม่พอยังไม่ตายเมมูจะเต็มแล้วยังไม่หยุดอีกอ๋อเต็มเพราะรูปขวัญเต็มเพราะหนังโป๊ไม่แล้วอย่าบอกว่าไม่มีนั่นแหละเฮียจริงๆตรงไหนแหลมพรหมเทพนะครับเมื่อกี้เขาบอกอ่ะอ๋อตรงนู้นครับนั่นคือแหลมพรหมเทพกระโดดชำนาญหล่อนเล่ไปตามภาษาพี่หมูร้องไอเนี่ยก็คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ชูว่าอะไรนี่นะฮะตอนนี้เรากำลังผ่านแหลมพรหมเทพเฮ้ยอ๋อนี่คือจุดที่เราเคยมาถ่ายรูปเคยมายังครับแหลมพรหมเทพเหรอรู้ไหมว่าแหลมพรหมเทพไม่ได้มีแค่ที่ไทยที่อาหรับก็มีเพราะว่าพรหมเทพของอลาดินสามารถบินได้พรหมวิเศษเนี่ยโด่งดังมากถึงขั้นที่ว่าวง Big Ass แต่งเพลงให้เพลงอะไรครับตกลงคือพรหมวิเศษใช่ไหมที่เคิร์นให้เป็นอย่างท่าเฮ้ยอาหารพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะจอดเรือนะครับกินข้าวตรงแหลมพรหมเทพดีใจไหมลูกดีใจมากเลยจ้าอย่าตีดีใจไหมลูกดีใจมากเลยครับกินข้าวกันนะครับอลังการงานสร้างมากผมบอกเลยว่าอาชิกาวะโกเอมอนปิกรัสชูเลยนะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผมสุดยอดเลยบ่อบนเรือนะครับของคาตามารันเนี่ยก็จะมีมื้ออาหารด้วยเดี๋ยวดูว่าหน้าตาเป็นยังไงจัดให้อย่างดีทำให้อย่างนี้ที่อย่างงู้น
เขาบอกว่าตรงนี้เราสามารถที่จะถ่ายรูปกับแหลมพรหมเทพในแบบที่ปกติคนไม่ได้ถ่ายเพราะว่าปกติเราต้องไปถ่ายจากข้างบนเนี่ยลงมาใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยจะได้ถ่ายในแบบที่เห็นเป็นวิวแบ็กกราวด์ข้างหลังครับแบบนี้นี่ฮะถ่ายรูปเป็นวิวแหลมพรหมเทพนั่นแหละฮะอันนี้ต้องมาเรือเท่านั้นถึงจะได้วิวมุมนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันดีกว่านี่คือลายอาหารครับนี่ครับเป็นอาหารทะเลซีฟู้ดที่ทางเรือมีบริการให้ข้างล่างมีหอยมีกุ้งและข้าวผัดขนมปังเนยและนั่นคืออะไรนี่คืออะไรอ่ะ ไก่ทอด เฮ้ยมีไก่ทอดนุกไม่ตายแล้วเอาละแคปวันนี้เราจะมาผ่ามังกือโดยเชฟโอ้ไม่นี่มันบักกุ้งมังกรนี่โอมาซิกะดะเอ้ยคุณทำยังไงครับ จะบิดหัวก่อนฮะเราได้กินกุ้ง เฮ้ยอ๋อบิดหัวแยกหัวออกมาแล้วแล้วไงต่อฮะ เราจะใช้กรรไกรฮะตัด จริงไหมเนี่ย ขาถ้าเทียบได้กับคนก็คือขาหนีบเราจะตัดทั้งสองข้างฮะแล้วเราก็จะดึงออก ดังครบโอ้เสร็จแล้วก็ทิ้งเนื้อแล้วก็แดกโอ้ยเนื้อน่นเนื้อข้นมากครับ ตัดแบ่งให้ ครับว้าว ได้จ้ะ โอเคถึงแล้วนะครับเกาะเฮที่นี่มีที่พักด้วยฮะถึงแล้วสาวใจสาวชัยภูมินี่คือเกาะเฮเกาะเฮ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  ขึ้นเกาะมาเขาถาม หมายถึงว่าถ้าอยู่บนเรือทำอะไรครับเล่นน้ำแถวนี้ ไปเล่นน้ำได้ครับตรงนี้ก็ชิลแล้วนะ ถ้าชิลแล้วไม่ขึ้นครับจบไม่เพราะว่าคนเยอะรู้สึกว่าเหมือนขึ้นไปต้องไปแย่งกัน ไปเล่นน้ำเนี่ยเราไปข้างหลังครับเขาหลอกเล่นน้ำได้ ได้ครับ ผมเล่นไหมกูเล่นไหมแต่นี่คือเกาะเฮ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 เฮเฮเฮแฮทก็บนเกาะมีรีสอร์ทมี1รีสอร์ทนะครับถ้าใครอยากมาพักนะครับโอ้เรากำลังจะลงน้ำกันแล้วนะแคะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะว่าแว่นโอเคไหมโอเคไหม อันโอเค ไม่ถึงแว่นโอเคแล้ว มันโอเคแล้วแต่ถอยที่ธรรมดาไปแล้ว ไปแล้วครับ Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine. No matter what you choose to do, no matter day or time. I only want to be with you. I will be there by your side. ลงมาแล้วครับวันนี้เรามาเหมือนเซอร์เวย์เฉยไปเกาะเฮเยเยแล้วก็ไปดำน้ำนิ่งมากแล้วบิ๊กก็โดนพญานาคลงทำโทษเขาบอกว่านี่สั่งสอนแค่บอนะถ้าสั่งสอนโซฟาแล้วก็ เฮ้ย ยิ่งกว่านี้อีก สอนโมโซฟาเหรอ เดี๋ยวคืนนี้จะไปพักกันที่เดอะทินภูเก็ตเป็นโรงแรมสไตล์ชิคๆคูลๆเอ๊ะอยู่แถวอ้าว เราก็เดินกันแล้ว อ๋อเขาจะไม่ถึงเวลาเรารีบเขายังไม่ไปไหนกันเลยเขาอยู่นี่นั่นแหละฮะไปนี่คือที่พักของเราเดอะตินไปดูกันฮะสีสันพาสเทลชั้น2ของผมห้องนี้ครับตื่นน่ารักครับถ่ายรูปสวยอมวยอติครับเก้าอี้นะครับก็เป็นสีฟ้าใดก็เป็นสีฟ้าแล้วแต่ธีมห้องประตูหน้าต่างนะครับเป็นสีฟ้ามาดูห้องน้ำครับสีเขียวครับผมหลอกกันทำไมเรียกได้ว่าน่ารักคิคุในราคาย่อมเยามาดูวิวข้างนอกกันบ้างครับนี่ครับโอ้วิวลานจอดรถและนี่คือเดอะตินเดอะตินนี่คือเดอะต้องครับไว้สาระโอเคครับสวัสดีเช้าวันใหม่ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ฮะเล้าของคาตามารันแล้วเราก็กลับมาที่ท่าเรืออ่าวฉลองตรงนี้จะเป็นโปรแกรมเขาเรียกว่าโปรแกรม MP นะครับจะมีการเดินทางไปที่เนี่ย อ้าวฉลอง เงียบกริบ MP เนี่ยจะไปเกาะ PP แล้วก็แบบเรียกว่าอะไรแถวไม้ท่อนน่ะไปดูใกล้ๆปาโลมาถ้าโชคดีโอกาสเจอเขา 70% ก่อนรองเท้าก่อนนะครับแล้วก็ล็อกเสื้อชูชีพเลย มันเหมือนมีคนจองหมดแล้วอะและตอนนี้เราอยู่บนเรือคาตามารันที่เป็นเรือโยชต์อันนี้เรือข้างนอกนะครับมีชั้น2นะครับ
เป็นเรือลำใหญ่นะฮะจะจุคนได้ประมาณ55คนแต่ว่าคาตามารันเนี่ยจะให้คนขึ้นแค่ประมาณไม่เกิน45ลูกค้าจะได้ไม่เบียดนั่งสบายๆครับนอนได้เหรอถ้าเราสังเกตนะครับว่าที่นี่พื้นจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากเนี่ยบ้าบอกอริลลาแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับไปที่เกาะไม้ท่อนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ขึ้นฝั่งไปดำน้ำใกล้ๆไปเล่นน้ำก่อนแล้วก็จะไปเกาะที่ไปดอนแอบถึงแล้วที่นี่เกาะไม้ท่อนนี่ฮะตอนวันนี้อันนี้น้ำใสมาก เรือต้องเล่นที่นี่นะเพราะว่าที่พีพีเป็นอุทยาน อ๋อ เล่นแต่ว่าดำน้ำตรงนั้นดำได้อย่างเดียว เดี๋ยวในข้างบนตอนนี้กำลังเป่าลมสไลเดอร์อยู่ชั้น2นะครับเดี๋ยวรอดูฮะนะครับเดี๋ยวนิยสาธิตตีกุลในการเล่นสไลเดอร์นะครับครับผมต้องเล่นที่เขตนี้นะเพราะว่าอีกเขตหนึงเล่นไม่ได้เพราะพี่พีอุทยานจะไม้ทอดเล่นได้ฮะน้ำใสมากปลาอย่างเยอะ ทั้งทีก็ต้องลงแบบประหลาดหน่อยเนาะ ลงแบบ ธรรมดาไม่ได้ ลงแบบประหลาดหน่อย ประหลาดคือยังไงครับนอนคว่ำครับนอนคว่ำนอนคว่ำเป็นอย่างนี้เหรอจ้าถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ชูชีพที่ถูกต้อง ครับผมนี่ก็เป็นบาร์ดำบริเวณเกาะไม้ท่อนเดี๋ยวจะกินข้าวบนเรือนี่มีไก่ไส้กรอกแล้วเดี๋ยวจะไปกันที่ ก็พี่ๆอ่ะ พีใช่พี่โพแอมไปไปดูอะไรนะ ปลาโลมิ ปลาโรมีคืออะไร ต้นกำเนิดของปลาโลมา เฮ้ย ปลาโลมามันออกมาจากตรงนั้น จะลองมารอดูว่าจะเจอโลมาไหม นั่งห้อยขาได้ด้วยนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นระเบียงยื่นออกเฮ้ยมาไง มาแล้วถ่ายรูปเชียร์ไกลที่นี่อ่ะเป็นไงครับเมื่อกี้เจอปลาโลมา ใช่ครับปลาโลมานะครับ หรือว่าดอลฟินน่ารัก แต่ถ้าอยากตื่นเต้นให้มาจับดอลฟี่ เฮ้ยน่าเกลียด อ๋อไม่ได้เหรอ ไม่ได้ อ๋อไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่นะครับอ่าวมายาแล้วนะครับที่เกาะพีสวยมากวิวยิ่งใหญ่อลังการแล้วเราจะลงไปดำน้ำกันตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วไปเงียบเที่ยสวย สวยมาก โคตรสวย น้ำสีฟ้า น้ำใสมากเป็นด้านหลังเอามาอย่า น้ำเป็นไงฮะเฮ้ยตรงนี้ใสมากว่ะ ใช่ใส่มาก ถ้ำรังนกตรงนั้นคือถ้ำรังนกนี่เขาไม่ให้ลงครับเพราะอนุรักษ์อยู่เพราะว่าปะการังทรายนี่คืออ่าวมายาครับ เป็นกี่ปีอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่า10 กว่าปี แต่ ป่ะ ว่าตรงนี้มีฉลามเยอะมากฉลามหูดำไม่กินคนกลัวคน อ๋อไม่ให้ลงนี่ก็อ่าวมายาปิดนะครับ ผมได้ยินเขาพูดมา เขาบอกว่าตรงนี้เขาปิด 15 ปี เพราะว่าปะการังทรายเยอะเขาก็เลยอนุรักษ์ไว้ ครับ แต่เนี่ยเพิ่งปิดเป็นปีแรก เป็นหาดที่ไม่แน่ใจว่ามาไหม เพราะว่า มาหยา ไม่มาหรือมาหยอมาหรือเปล่ามาหยอ มาหยา มาดิครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่หาดลิงข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังมันจะกัดส่วนผู้หญิงที่ใส่เป็นบิกินี่มีเชือกเนี่ยมันจะดึงอ๋อลิงตัวนี้เนี่ยเหรอไอ้ลิงหื่นกามไป Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine. No matter what you choose to do, no. ตอนนี้เราอยู่บนหาดลิงนะครับเราจะพาทุกคนไปดูลิงนี่ฮะลิงตัวแรก น้ำใสมากอุ้ยชายคนนิ่ม ใช่นิสัยนิ่มมากนิ่มมาก ถ้ามันหัวช้าผู้หญิงคนนิ่มอ่ะเหมือนแบบโคลนเลยอ่ะ นี่ฝรั่งเขาดูอะไรกันป้ายนะครับห้ามให้อาหารลิงเบลเจอแล้ว
นี่วันนั้นน่ะเฮ้ย นักเลงลิงนักเลงเจ้าถิ่นนักเลงโตไอ้จิ๋วเนี่ยขโมยของ จะขโมยเบียร์ใช่ไหมไม่รู้ด้วยก่อน ในฐานะที่พวกคุณเป็นผู้ฝึกลิงมาก่อน วันนี้จะโชว์การเข้าไปเป็นมิตรกับลิงให้ดู ต้องให้ระดับปรมาจารย์ นี่คือกอริลลามาสเตอร์ฉายากอริลลามาสเตอร์เดอะเกรย์แบ็ก เอานั่นเอง ใช่เชิญครับปกติต้องให้ในระยะ50 เซน เดียว50 เซนกันไป เอ้ยเล่นด้วยว่ะเล่นด้วย นี่เขา ใช่หน่อยร้อย ใช่แหละ See I told her she didn't believe me นี่ของจริง เข้าแล้วออกอยู่ ยึดเรือว่ะยึดเรือแล้วถึงแล้วตอนนี้เรากลับมาฝั่งแล้วใช้เวลาประมาณ1.5 ชั่วโมงนะครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปกินร้านที่ชื่อว่ากันเองแอดเพลสำเนียงฝรั่งร้านนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ติดกับท่าเรืออ่าวทะชลองผมกุยุงมากฮะจะบอกว่าเกาะพีสวยมากดำน้ำตื้นก็สนุกก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันเดี๋ยวไปเจอที่ร้านอาหารครับเงี้ยครับร้านอาหารนี้เป็นแนวไหนครับ โลโก้ที่นี่ก็คือกุ้งปู ปลาหมึกอะไรเงี้ย ดูเมนูอาหารเป็นท่านหนึ่ง อาหารสั่งไว้ให้แล้วมาแล้วครับ อันนี้ไล่ทีร้านเลย อันนี้คืออะไรนะพี่ตี อันนี้คือห่อหมกปลาอินทรี นี่ฮะอันนี้อะไรครับ เบื่อครับ เบื่อแล้วไปเก็บไป เบื่อไม่มีแม่เอกไม่มีแม่ อ๋อใบเหลียงผัดไข่ กุ้งซอส มะขามและนี่คือแกง แกงต้มแกงเหลืองและอันนี้น้ำพริกกุ้งเสียบ และนี่คือ ปลามงเผานะ เฮ้ย เขาเผาด้วยกาบมะพร้าวสตอผัดหมูฮะ เราจะเริ่มชิมทีละเมนูนะครับใบเหลียงผัดไข่ ไข่เจียวอะไรนะ ใบเหลียงรสชาติเข้มข้นอลังดี ผมแบบ thank you very good ในห่อหมกน้ำพริกกุ้งเสียบห่อน้ำข้นปลาครับหมูปลาเนื้อนุ่มอ่ะนี่ฮะเบื่ออร่อยอ่ะตุบนะครับอาหารอร่อยครับอยู่ติดริมทะเลใครไปดำน้ำกลับมาก็กินข้าวเลยไม่ต้องไปไหนไกลออกจากท่าเรือปุ๊บเลี้ยวซ้ายถึงเลยชื่อร้านว่า กันเองแอดเปีย กันเองแอดเพียป้ายน้ำมาทั้งวันจนเพีย ก็เลยมากินกันเองกินกันเองให้ดูหน่อยละไปกินละไปและเรามาปิดท้ายกันด้วยของหวาน ไอศครีมในลูกมะพร้าว นี่ฮะอยู่ในลูกมะพร้าวแล้วช้อนก็ถูกเสียบมาด้านข้างแวกชิมหวานฉ่ำหอมกรุ่นไหนพี่ตีลองกินดิเป็นไงครับเฮ้ยเทชิดาบมเอาล่ะสรุปให้ครับว่าอร่อยสดชื่นครับของดีต้องมาสั่งไปแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าที่พักกัน ไปไหน Good morning เช้าวันสุดท้ายนะครับที่ภูเก็ตเดี๋ยววันนี้เราจะไปคาเฟ่ชิคคูชิคาดูชิคาว่าวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันครับเดอะตินเนี่ยนอกจากตีพาสเทลแล้วหมอนนุ่มมากอยากได้หมอนกลับบ้านไม่รู้จะขโมยยังไงเดี๋ยวเราเดินทางกันไปดูว่าจริงๆแล้วภูเก็ตก็ยังมีร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆไปเราอยู่ฟรีมังกี้ลิง3 ตัวเฮ้ยเหมือนอยู่บาหลีอ้าวนี่ฮะมีความกระโจมดูดีสวยมากอ่ะโหเจ๋งอ่ะเหมือนแบบอยู่บาหลีจริงๆอ่ะนี่ฮะอาหารเช้ามื้อเช้าก็จะมีไข่คนแซลมอนลมควันออมเล็ตอเมริกันเบรคฟาสต์แล้วก็ข้าวต้มปลาหมูไก่กุ้งอันนี้เรียกว่าบูอะไรนะอันเนี้ย โคบิวคอฟฟี่ โคบล ที่สกัดเย็น อันนี้คืออะไร เป็นเหมือนไซรัป นี่คือนมใส่นมก่อนแล้วก็ใส่ เยอะ เงียบแล้วก็คนๆเขาบอกฮะน้องและสอง ตาสว่างเพราะว่ากาแฟหรือว่าแกฟ้า เมื่อจอกนี้ได้ดื่มเราจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานนี่กอง จริงไหมเนี่ย กาแฟเตะจมูก บ้าแล้ว มาแล้วครับนั่นคือข้าวต้มกุ้งและนี่คือข้าวต้มปลาขอชิมหน่อยฮะข้าวต้มกุ้ง เมื่อกี้น่าจะเขา ไอสัตว์ ยังไม่ทันปรุงเลย อร่อยอ่ะ เราก็ต้มปลา นี่ข้าวต้มปลาดูข้าวต้มปลากันบ้าง
แต่มันมีรสปลาอยู่ในนั้นเลยอะมีรสปลาในนั้นมีรสกุ้งอยู่ในนั้นแต่ผมชอบกุ้งมากกว่าเฮ้ยไม่ต้องปรุงอ่ะทุกคนอร่อยมากนี่คือเมนูไข่มนุษย์ อ้าวเราจะไม่เห็นมันมีแซลมอนนะไม่มีแซลมอน นี่จากแซลมอนจะทิ่มตาแล้วจะเบล อเมริกันเบรคฟาสต์เดี๋ยวเรามาชิมอเมริกันเบรคฟาสต์เริ่มจากไส้กรอกเพราะว่าไส้กรอกเป็นอาหารพื้นฐานของชาวโลกอร่อยแฮมนี่มันจะเป็นแฮมแบบเหมือนมีไข่เคลือบอยู่ด้วยที่นี่มันจะมีทิปไลน์ให้เล่นด้วยนะครับคือทิปไลน์นี่เนี่ยจะมีแบบฐานประมาณ40กว่าฐานเราก็เลือกโปรแกรมได้ว่าเราจะเล่นเยอะแค่ไหนมันจะมีหลายโปรแกรมแล้วก็ราคาเล่นหลักพันแต่ว่าบรรยากาศมันน่าเล่นมากเพราะว่ามันเป็นป่าแบบ ป่าจริงๆอ่ะ ป่าดงดิบอ่ะแล้วก็มีซิปไลน์ผ่านหน้าร้านอาหารเนี่ยคาเฟ่อย่างเงี้ยสวยงามอ่ะถ้าใครมาที่นี่ก็มาถ่ายรูปสวยๆตรงทรีมังกี้ก่อนแล้วก็ไปเล่นซิปไลน์ตรงนู้นใช่เล่นซิปไลน์เสร็จปุ๊บก็มานั่งกินข้าวซิปไลน์เรียกหนุมานเวิลด์ หนุมานคือลิง เป็นปลาแก อ๋อโอ๊ยเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเป็นปลา New Knowledge New Knowledge เพราะว่าแกสัมผัสได้ถึงความด่า เป็นปลาหมอแกเรามาถึงแล้วนี่คือร้านเขียวไข่กาสาขาภูเก็ตใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเปิดเราก็จะมาเยี่ยมกันเฮ้ยโอ้สวยมากผมจะบอกว่าเนี่ยร้านถ่ายรูปสวยด้วยคือมากินข้าวก็ถ่ายรูปได้ครับ ด้านบนเลยค่ะ นี่ฮะสวยงาม สวยมากคือนอกจากมากินข้าวแล้วก็คือมีมุมให้สาวๆถ่ายรูปด้วย นี่ครับบอกแซงว่ากุ้งแต่จริงๆแล้วปลาดุกฟูเป็นการหลอกกันต้มข่าปลาสลิดไม่เคยกินแต่เอาตังค์ไปแล้วเนาะมาแล้วครับอาหารเริ่มด้วยปลาแห้งนี่มันบักแตงโมมาห่อมอหอมมอหอมมอห่อชิคกี้พายแซงว่ากุ้งแต่แท้จริงแล้วปลาดุกฟู3ชั้นทอดเกลือกินไม่เบื่อกินทุกวันนี่ครับโปรดักชั่นการจะได้รูปสวยนะครับคุณต้องลำบากนะสังคมสมัยนี้นะครับเป็นสังคมแห่งความเรื่องมากถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปก็คงกินกันไปแล้วแต่นี่ครับระดับโปรดักชั่นฮอลลีวูดนะครับที่นี่เกี่ยวกับภูเก็ตนะครับมากินกันได้นะฮะ recommend นะครับให้มาเที่ยวมาชิมกันครับนี่ก็เป็นภูเก็ตแบบชิลๆ ใช่ ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมนะฮะแวะมาอย่างแรกเลยก็คาตามารัน ใช่ครับ นะครับปลาไปทัวร์เกาะนี่อย่างนี้เราไปเป็น เกาะไม้ท่อนเกาะเฮ เกาะเฮเกาะพีพีก็ถ้าที่พักในเมืองเดอะทิน เดอะทิน เดอะทินครับ เตียงนอนสบายมาก เช่ารถก็ถ้าใครยังไม่มีรถเช่าก็เข้าบัดเจ็ต อย่างดี อย่างดีครับดูดีแล้วก็มีร้านอาหารที่เราไปกินมากมายกันเอง กันเอง ตรงท่าเรือเลย เฮ้ยโอ้กันเองดีมาก ดีมาก วิว ครับ ดีอาหาร แล้วมีอะไรอีกนะวันนี้เมื่อเช้าเอ้ย แล้วก็ ทีมังกี้ ทีมังกี้ ทีมังกี้สวยมากครับถ่ายรูปและมาที่นี่ครับเกี๊ยวไข่กา ให้เขาดูว่าเหลือแค่ไหน สร้างอารยธรรมโบราณแห่งดูขอบคุณนะครับที่อยู่เกื้อกู้กันจนจบรายการนะครับวันนี้เราต้องลาไปไก่ ไปก่อน สวัสดีนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วย ใช่นะฮะบ๊ายบาย